สวัสดีครับเรื่องที่ผมได้ส่งมาเล่านี้เป็นเรื่องที่ได้ฟังมาจากนายดอยลูกน้องของผมอีกทอดหนึ่งนายดอยคนนี้เป็นชาวกัมพูชาครับบ้านอยู่จังหวัดสุรินทร์เขาเกิดและเติบโตที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวตะเข็บชายแดนไทยเขมรก่อนที่ภายหลังจะได้เข้ามาขอสมัครงานกับผมในส่วนของผมนั้นผมเป็นคนจังหวัดเลยทางบ้านทำสวนมะขามหวานมีคนงานเกือบ10 คนนายดอยคนนี้ก็ได้เข้ามาขอทำงานด้วยซึ่งผมก็เห็นว่าเขาเป็นคนที่ดูแข็งแรงสีหน้าแววตาดูจริงใจไม่ปลิ้นปล้อนจึงรับไว้ทำงานครับเย็นวันหนึ่งขณะที่พวกเรากำลังนั่งดื่มสังสรรค์อยู่ด้วยกันนายดอยก็ได้นำเรื่องนี้มาเล่าในวงเขาเริ่มเล่าว่าหมู่บ้านของเขาเป็นบ้านป่าบ้านดงชาวบ้านที่นั่นส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชาและแต่ละคนก็เล่นคุณเล่นของกันเป็นเรื่องปกติในหมู่บ้านจึงมีผู้นำทางพิธีกรรมหรือที่เรียกว่าหมอธรรมกันหลายคนและบรรดาหมอธรรมเหล่านั้นนั่นแหละบางคนก็เกิดพลาดพลั้งโดนของเข้าตัวจนกลายเป็นปอบไปก็มีผีปอบในหมู่บ้านจึงเกิดขึ้นเพราะเหตุอย่างนี้เวลาผ่านมาช่วงหนึ่งที่นายดอยได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่และแต่งงานมีเมียแล้วก็ได้มีผีปอบในหมู่บ้านเกิดขึ้นอีกครั้งซึ่งผีปอบที่ว่าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคือเมียของเขานั่นเองนายดอยบอกว่าสิ่งแรกที่แปลกไปจากเดิมก็คือวันหนึ่งเขาเห็นเมียเคี้ยวหมากอยู่ที่หน้าชานบ้านซึ่งเธอไม่เคยเคี้ยวมาก่อนเขาจึงเข้าไปทักถามตัวเองยังไม่แก่เลยหัดเคี้ยวหมากแล้วเหรอจ๊ะอย่ามายุ่งกูก็เคี้ยวของกูมาตั้งนานแล้วเมียของเขาพูดสวนกลับมาอย่างนั้นว่าแล้วเธอก็ถุยน้ำหมากทิ้งแล้วเอาหลังมือปาดปากทำเหมือนคนแก่ที่เคี้ยวหมากเป๊ะๆนายดอยจึงได้แต่แปลกใจพอตกเย็นนายดอยได้ไปซื้อเนื้อวัวพร้อมเครื่องในสดๆมาจากตลาดตั้งใจว่าจะทำกับข้าวอร่อยๆให้เมียกินแต่แล้วขณะที่เขากำลังโขลกพริกเกลืออยู่ในครัวนั่นเองเมียของเขาก็เดินเข้ามาหากูหิวแล้วมึงรีบทำเร็วนายดอยก็เร่งมือโขลกพริกอย่างว่าง่ายเสร็จแล้วก็เดินไปหยิบเนื้อและเครื่องในสดๆที่หมักเกลือทิ้งไว้ในหม้อทว่าเมื่อเปิดฝาหม้อก็เจอแต่ความว่างเปล่าเขาหันไปดูอีกทีปรากฏว่าเมียกำลังนั่งกินเนื้อกับเครื่องในสดๆอย่างอร่อยอยู่ที่หน้าประตูครัวนายดอยจึงรีบร้องห้ามและพุ่งตัวเข้าไปดึงแขนเมียไว้แต่แล้วเขาก็ต้องตกใจจนต้องปล่อยมือเมื่อเมียของเขาจ้องทะมึงกลับมาอย่างไม่พอใจแล้วนั่งกินเนื้อสดๆต่อไปอย่างไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้นายดอยเอากลับมานอนคิดอยู่ทั้งคืนสิ่งแรกที่เดาเอาไว้ก่อนก็คือเมียอาจจะเป็นปอบไปแล้วก็ได้แต่เขายังไม่อยากเชื่อเพราะเมียของเขาไม่เคยร่ำเรียนไสยศาสตร์หรือมนต์ดำอะไรเลยแล้วจะเป็นปอบไปได้ยังไงเช้าวันต่อมาในดอยได้ไปที่บ้านของตาบานหมอธรรมที่มีวิชาคนหนึ่งและบอกเล่าอาการของเมียตัวเองให้ฟังมึงกลับไปดูเมียมึงอีกทีนะถ้ามันยังเป็นเหมือนเดิมมันก็คือปอบแต่ถ้าหายเป็นปกติแล้วแสดงว่ามันโดนปอบสิงแล้วจะเอายังไงต่อก็ค่อยกลับมาหากูอีกทีเพราะนายดอยกลับไปที่บ้านก็เห็นเมียกำลังนั่งอ้วกอยู่ที่ใต้ถุนบ้านเขาจึงเข้าไปทักถามว่าเป็นอะไรเมียของเขาบอกว่ารู้สึกผะอืดผะอมและเวียนหัวมากบางครั้งก็รู้สึกเหมือนสลบไปและกลับมารู้ตัวอีกครั้งเท่าที่ลองพูดคุยกันแล้วนายดอยรู้สึกได้ว่าตอนนี้เมียของเขาเป็นปกติแล้วจึงได้เล่าพฤติกรรมประหลาดของเธอให้ฟังแล้วพอเมียรู้ก็ถึงกับหน้าซีดไปเลยครับบอกว่าไม่ได้ชอบกินของสดของดิบและไม่เคยเคี้ยวหมากมาก่อนด้วยเพียงเท่านี้นายดอยก็สรุปว่าเมียตัวเองคงโดนปอบสิงเข้าให้แล้วและบอกว่าจะพาไปให้ตาบานช่วยแต่เมียนายดอยบอกว่าจะไปหายายเมียวซึ่งก็เป็นหมอธรรมในหมู่บ้านอีกคนหนึ่งแทนเมื่อเห็นไม่ตรงกันอย่างนี้ทั้งสองก็เถียงกันนายดอยบอกว่าตาบานนี่แหละ
เป็นหมอธรรมที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านแล้วเพราะเคยปราบผีปอบมานักต่อนักและสามารถรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของผีปอบได้ทุกตัวแต่เมียของเขาก็บอกว่ายายเมียวก็เก่งไม่แพ้กันครั้งหนึ่งเธอเคยโดนของจนเกือบตายก็ได้ยายเมียวนี่แหละมาช่วยชีวิตไว้และเธอก็เคารพรักเหมือนยายคนหนึ่งด้วยคุยไปคุยมาสุดท้ายในดอยก็ยอมให้เธอไปหายายเมียวแทนแต่ถึงอย่างไรเขาก็ตามเธอไปด้วยเพราะอย่างที่เคยบอกเลยครับว่าหมอทำบางคนกลายเป็นปอบไปเองก็มีนายดอยก็ระแวงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันจึงต้องตามเมียตัวเองไปด้วยไม่นานทั้งสองคนก็เดินไปถึงบ้านของยายเมียวซึ่งเป็นกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่งตอนนั้นประตูหน้าต่างถูกปิดหมดทุกบานดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่จากนั้นนายดอยกับเมียจึงลองเดินเข้าไปดูในบ้านพอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นร่างของยายเมียวนอนหลับอยู่ที่เสื่อกลางบ้านตรงข้อเท้าข้างหนึ่งของแกเขียวช้ำและบวมเป่งเมียของนายดอยจึงเข้าไปปลุกแกให้ตื่นแล้วพยุงตัวลุกขึ้นนั่งพอได้คุยกับยายเมียวแล้วก็รู้ว่าแกหกล้มจนข้อเท้าพลิกและมีสภาพบวมเป่งอย่างที่เห็นไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้หลายวันแล้วจากนั้นเมียนายดอยจึงรีบไปหาสมุนไพรแถวๆนั้นมาตำเพื่อทำเป็นยารักษาอาการปวดให้ระหว่างนั้นยายเมียวก็เคี้ยวหมากรอไปพลางๆจนเมียของนายดอยทำยาให้เสร็จแล้วเอามาแปะไว้ที่ข้อเท้าของแกหลังจากนั้นเมียของนายดอยได้บอกกับยายเมียวว่าตัวเองกำลังถูกปอบเข้าสิงจึงอยากจะขอให้ยายเมียวช่วยทีทางนายดอยจึงเล่าพฤติกรรมแปลกๆของเมียให้ยายเมียวฟังด้วยดูท่าทางจะโดนปอบสิงจริงๆว่ะเฮ้ยว่าแล้วยายเมียวก็ล้วงเอาด้ายสายสิญจน์ในย่ามออกมาซึ่งเป็นด้ายที่ดูแปลกมากเพราะมีสีดำถึงนายดอยจะแปลกใจแต่ก็คิดว่าเป็นของทางคุณไสยของแกจึงไม่ได้ทักท้วงอะไรจากนั้นยายเมียวก็ถุยน้ำหมากลงกระโถนเอาหลังมือปาดปากและพนมมือขึ้นสวดอะไรพึมพำก่อนจะมัดด้ายสีดำนั้นที่ข้อมือข้างหนึ่งของเมียในดอยแล้วก็เป่าพรวดเดียวเป็นการปิดท้ายพอเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วทั้งสองคนก็กลับบ้านเวลาผ่านไปถึงช่วงกลางคืนในดอยก็ไม่เห็นว่าเมียของเขาจะโดนปอบสิงหรืออย่างไรแล้วเพราะยังพูดคุยและหยอกล้อกันตามประสาผัวเมียเขาจึงรู้สึกเลื่อมใสในอาคมของยายเมียวขึ้นมาและด้วยความดีใจในคืนนั้นเขาจึงอยากจะทำการบ้านให้เมียสักหน่อยแต่แล้วพอเขาพาเมียเข้านอนและกำลังจะหอมแก้มนั้นเขาก็ได้กลิ่นน้ำหมากเข้าเต็มๆ2 รูจมูกในดอยถึงกับแปลกใจว่าเมียของเขาเคี้ยวหมากหรืออย่างไรเขาจึงถามเมียอย่างสงสัยเต็มที่ตัวเองเคี้ยวหมากเหรอแล้วเมียของเขาก็นอนยิ้มยิงฟันเผยให้เห็นน้ำสีแดงก่ำในปากกูกำลังเคี้ยวอยู่เท่านั้นแหละครับนายดอยก็สะดุ้งตัวลุกขึ้นทันทีเมียของเขาก็เด้งตัวลุกขึ้นยืนเหมือนกันทว่ากลับยืนหลังโก่งเหมือนคนแก่แววตาดุร้ายน่ากลัวจนนายดอยไม่กล้าเข้าไปใกล้แล้วยังไม่ทันจะพูดอะไรต่อเมียนายดอยก็ถุยน้ำหมากใส่หน้าเขาจากนั้นก็อาศัยจังหวะที่นายดอยเบี่ยงตัวหลบน้ำหมากกระโจนขึ้นที่ขอบหน้าต่างห้องแล้วกระโดดหายออกไปจากบ้านนายดอยจึงรู้ได้ว่าเมียโดนปอบเข้าสิงอีกแล้วเขาจึงรีบลงจากบ้านแล้ววิ่งไปที่บ้านตาบานทันทีใช้เวลาไม่นานนายดอยก็ไปถึงบ้านตาบานขณะนั้นยังมีลูกศิษย์ของตาบานอยู่ด้วย 4-5 คนนายดอยจึงเล่าทุกอย่างให้ทุกคนฟังจากนั้นตาบานจึงรีบลุกขึ้นหยิบย่ามประจำตัวมาสะพายแล้วพาทุกคนออกไปตามหาเมียของนายดอยทั้งหมดเดินไปตามทางของหมู่บ้านเรื่อยๆโดยที่ต้องไปหาเป็นอันดับแรกคือคอกวัวคอกควายหรือไม่ก็เล้าไก่ของชาวบ้านเพราะเชื่อว่าผีปอบมันคงจะไปหากินแถวๆนั้นแล้วพอเดินผ่านไปไม่นานทั้งหมดก็ได้ยินเสียงวัวร้องขึ้นที่ตรงคอกของบ้านหลังหนึ่งจึงพากันวิ่งกลูกันไปที่นั่นในความมืดสลัวนั้นเขาก็ได้เห็นร่างของเมียในดอยกำลังนั่งกินตับไตและเครื่องในของซากวัวที่ตายแล้ว
พอนายดอยกำลังจะตะโกนทักก็โดนตาบานห้ามไว้ก่อนจากนั้นตาบานได้ล้วงเอาด้ายสายสิญจน์ในย่ามออกมายาวประมาณเกือบ2 วาพนมมือสวดคาถาพึมพำก่อนจะเป่าพรวดใส่ด้ายนั้นและพูดกับลูกศิษย์คนหนึ่งอ้าวนี่ไอ้หนุ่มมึงย่องไปข้างหลังมันและเอาด้ายนี้พันคอมันไว้ไอ้หนุ่มคนนั้นรับได้มาแล้วก็ย่องเข้าไปข้างหลังของร่างเมียนายดอยอย่างไวและเงียบเชียบจังหวะที่เข้าไปใกล้นั้นเมียนายดอยกำลังนั่งกินเครื่องในอย่างไม่สนใจอะไรลูกศิษย์ของตาบานจึงรีบเอาด้ายพันคอเธอทันทีและพันได้ถึง3 รอบเพียงเท่านั้นเธอก็กรีดร้องขึ้นและนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่ที่พื้นดินตรงนั้นทั้งหมดจึงวิ่งตามเข้าไปดูเมื่อตาบานไปถึงก็รีบหยิบปลายด้ายข้างหนึ่งขึ้นมาจับไว้ซึ่งมันก็น่าอัศจรรย์ใจมากเลยครับว่าถึงแม้เมียในดอยจะดิ้นแค่ไหนก็ไม่สามารถหลุดออกจากด้ายสายสิญจน์ที่พันคอเธอไว้หลวมๆอย่างนั้นได้และตาบานก็แทบไม่ต้องออกแรงยื้ออะไรเลยจนสุดท้ายเมียของนายดอยก็หมดแรงนอนแน่นิ่งไปเองจากนั้นตาบานจึงถามขึ้นมึงเป็นใครบอกกูมาเดี๋ยวนี้เผื่อว่ากูจะไว้ชีวิตมึงแต่ผีปอบที่สิงเมียในดอยก็ไม่ยอมบอกว่าเป็นใครกูรู้ทันมึงหรอกนะที่มึงออกอาละวาดแบบนี้เพราะคิดว่าถ้าโดนจับได้มึงจะหนีออกจากร่างแล้วก็จะไม่มีคนรู้ว่ามึงเป็นใครใช่ไหมแต่ตอนนี้มึงเจอด้ายของกูพันคอไว้แล้วมึงออกไปไหนไม่ได้หรอกบอกมาซะดีๆว่ามึงเป็นใครมึงไม่มีทางรอดแล้วแล้วผีปอบที่สิงเมียในดอยก็ถึงกับทำหน้าสลดมันจนปัญญาที่จะหนีไปไหนได้แล้วสุดท้ายมันจึงยกมือขึ้นไหว้แล้วพูดขึ้นกูเองยายเมียวพอได้ยินดังนั้นในดอยกับชาวบ้านคนอื่นๆก็พากันตกใจมีเพียงตาบานเท่านั้นที่ดูใจเฉยๆเหมือนเดาไว้ก่อนแล้วแกจึงพูดกับยายเมียวมึงทำแบบนี้ไม่กลัวกูเหรอกูจำเป็นกูไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วไว้ชีวิตกูเถอะได้กูจะไว้ชีวิตมึง1 ครั้งแต่ทุกคนที่นี่จงเป็นพยานถ้ามึงออกอาละวาดแบบนี้อีกกูไม่เอาไว้แน่ตาบานพูดพลางถอนหายใจแล้วยายเมียวในร่างของเมียในดอยก็ผงกหัวรับคำตาบานจึงสั่งให้ลูกศิษย์ถอดเส้นด้ายออกซึ่งหลังจากถอดออกแล้วเมียของนายดอยก็สลบไปทันทีในคืนนั้นก่อนที่จะอุ้มเมียกลับบ้านนายดอยได้ถามตาบานว่าทำไมปอบยายเมียวถึงไม่ไปสิงคนอื่นทำไมต้องมาสิงเมียของเขาทั้งที่เมียของเขาก็เคารพและทำดีให้มาโดยตลอดตาบานจึงบอกว่าเพราะเมียในดอยเคารพศรัทธายายเมียวนั่นแหละมันจึงเหมือนเป็นการเปิดใจให้วิญญาณปอบมาเข้าสิงได้โดยง่ายโดยเฉพาะยิ่งมีด้ายสีดำที่ผูกตรงข้อมือนั่นแล้วก็ยิ่งเป็นเหมือนการทำสัญลักษณ์เอาไว้ทำให้วิญญาณปอบยายเมียวมาเข้าสิงแล้วควบคุมร่างเมียในดอยได้อย่างตามใจวันต่อมาในดอยก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้เมียฟังแต่แทนที่เมียของเขาจะโกรธแค้นยายเมียวกลับรู้สึกสงสารยายเมียวขึ้นมาเธอบอกว่ายายเมียวก็เคยช่วยชีวิตเธอเหมือนกันและจากวันนั้นเธอก็ไปดูแลยายเมียวที่บ้านของแกบ่อยๆทางในดอยก็เตือนแล้วเตือนอีกกลัวว่าวันหนึ่งเมียจะโดนปอบกินไส้เข้าให้หรือไม่ก็โดนหลอกให้สืบทอดเชื้อปอบแต่เธอก็ไม่ยอมฟังจนทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้อยู่หลายครั้งสุดท้ายในดอยก็ไม่อยากจะเอาชีวิตของตัวเองไปเสี่ยงด้วยจึงหนีออกจากหมู่บ้านนั้นมาโดยไม่บอกลาเมียสักคำแล้วก็ระเหเร่ร่อนไปทำงานตามที่ต่างๆอยู่หลายปีจนสุดท้ายก็มาลงเอยที่ผมแล้วก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังนั่นเองครับสวัสดีครับ